รถเครื่องกันรถเก่งสองกันรถเนี่ยค่ะจะลำบากหน่อยมัน แล้วสัมภาษณ์เจ้าของบ้าน หลายช่องมาสัมภาษณ์เลยนะ นี่ช่องอะไร ช่อง5ครับนี่ครับอาจารย์ก็อยู่ในบ้านใช่ไหม นี่หลายร้อยปีแล้วเนี่ย ต้นนี่นะ ที่เหลือมันมีกี่ร้อยปีแล้วเนี่ย เจ่นเขาเกิดมากับหันอย่างเงี้ยเขาไอ้นั่นเป็นกับไฟลงจุดปุ่มจุดลงมันลงหน่ออันป้าลงเดี๋ยวเอาต้นอันต้นต้นแล้วเดี๋ยวหายนักกว่านี้เอาตังค์เอาไปส่งขนาดนี้เก่งสองกันน่ะมีประกันหรอแก้คาอย่างแม่หมด แล้วเมื่อวานที่มีกู้ภัยมามันยังทำอะไรไม่ได้นะมันต้องแบบรอดูแบบใช่การเคลื่อนย้ายนั่นโน่นนี่อะไรเนี่ยใครรับผิดชอบผิด มารุ่นใหม่แอมอาหารเนี่ยแบบไม่หนีนู้เราอ่อนนี่ยังตัดไม้มีอยู่นะตัดแบบเป็นโตดูที่มันโค่นมันก็ห้อยอยู่มันอยู่ลงนะคะบอกลงแล้วก็ค่อยแยกเพราะว่าแบบตันได้ลงอ่ะเขาคนนี้หลังบ้านตั้งลงไงเขาล่าอันจริงนี่แบบตันได้ไปกวาดเป็นอย่างนี้เอาลงเข้าได้อยู่เนาะ ตอนนั้นมันยังมีแค่ลมเดียวครับ ลงตอนนี้ แต่ไม่มีฝนใช่ไหม ฝนนั่นฝนมันลงก็แบบเขาอยู่หลังบ้านนี่นั่นน่ะมันสะเทือนที่ดินน่ะเขาก็ว่าโอ้บ้านท้องอะไรอย่างสะเทือนแต่ว่ามันโกรธรักมันโกรธแล้วมันโกรธน่ะรักแต่มันดังกว่าดังเป็นสักอย่างปลายปีพุ่นไป200 ปีพุ่นลงครับต้องมาตกต่อบ้านอย่างนี้ก็จะช่วยเหลือเทศบาลเขาจะเป็นคนไปต้องเดินเข้าไปตรงนั้น
ต้องขึ้นอยู่บนดูถ่าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเข้าค่ะ เป็นดูปลายว่ายืนบนก็หาว่าตรงอยู่กับนี่เนาะน่ะเดี๋ยวไปดูมันน่ะ เมื่อวานหนูอยู่ตรงแถว700 ปีน่ะค่ะ มันก็ลงมาโคมเดียวแป๊บเดียวเนาะแล้วตอนนั้น เส้นใดอะไรอ่ะเกยหนึ่งก็ไอ้ดูมันอ่ะแหมดูเกยหนึ่งก็เกยหนึ่งเขาหมู่บ้านแล้วมันก้นกระดิ่งเพราะว่าตะวันไปหน้าอย่างเงี้ยหมูเนี่ยฝนลมมันหวยเข้าแหว น้องมีโชคดี อ๋อนี่มากอ่ะนั่นหมายว่าเนี่ยวันเนี้ย ตอนนั้นมีภรรยาและลูกสาว2 คนอยู่ในบ้าน คุณลุงอยู่หลังบ้านนะ ค่ะ ข้างนอก รู้สึกตกใจนะเสียงดังมากเลย มีหลังคาบ้านนะหลังคาบ้านแล้วก็ฝาบ้านนิดหน่อยแล้วก็มีลงรถเสียหายแล้วก็รถเก๋ง2 คันมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วก็มีรั้วบ้านประตูบ้านที่ทำจากคอนกรีตนะเสียหาย